สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 บริษัททีวีบุรพาจำกัด เสนอที่สุดในยุทธจักรเป็นหนึ่งในยุทธภพกับความสามารถเก่งกาจคาดไม่ถึงของคนระดับกระบี่มือหนึ่งสวัสดีครับพบกับพวกเราส้มหมวยปอเปียะและตัวเฮียคมสันทุกเที่ยงคืนวันจันทร์กับความสามารถเก่งกาจชนิดที่คาดไม่ถึงในรายการกระบี่มือหนึ่งคาราวะค่ะตัวเฮีย คาราวะส้มหมวยคาราวะค่ะตัวเฮียส้มหมวยคาราวะค่ะตัวเฮียค่ะจะคาราวะอะไรกันนักหนาเปียเดี๋ยวเวลารายการหมดแล้วก่อนเริ่มรายการไปทำอะไรมาเห็นนั่งหลับอยู่ใครขลับคะไม่มีอะไรก็เห็นเดินเข้ามาเนี่ยนะจากหน้าโรงเตรียมเนี่ยนึกว่าใครเปิดดีวีดีหนังเรื่องก็อดซิลล่าดูไงมันมีก็อดซิลล่าร้องอยู่คุณผู้ชมครับกลนฮะหลับแล้วกลนด้วยฮะแม่ตัวเฮียค่ะคือส้ยหมวยเนี่ยก็พร้อมที่จะเจอแฟนรายการกระบี่มือหนึ่งเนี่ยแหละค่ะพอมาปุ๊บเนี่ยก็เก็บกวาดปัดเช็ดถูโรงเตรียมใช่ไหมพอล่วงเลยเวลาเที่ยงคืนมาปุ๊บมันจะอยากจะหลับขึ้นมาเลยหลับนิดนึงไม่นิดละครับเปียครับลักษณะการกลนเนี่ยนะคุณผู้ชมครับเหมือนมอเตอร์ไซค์2 จังหวะฮะมีจังหวะเครื่องสะดุดนิดนึงด้วยออกแนวติดคอฮะต้องการอากาศหายใจบ้าอย่าพูดสิคะน้องไม่ทำอย่างนั้นหรอกบ้าหรอผู้หญิงยิงเรืออย่างน้องเนี่ยนี่ไงไม่ยอมรับครับไม่ยอมรับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับแต่ผมไม่สนใจหรอกครับเราไปชมกันดีกว่าครับว่าตัวอย่างรายการของเราคืนนี้มีอะไรบ้างครับไปเลยจิ๊วกระบี่มือหนึ่งค่ำคืนนี้พบกับที่สุดของทีมเวิร์กและความแม่นยำเหมือนจับวางพร้อมชมลีลาและชั้นเชิงที่เป็นสุดยอดของการต่อสู้แบบรณยุทธ์จากยอดทีมบีบีกันเจ้าของแชมป์ประเทศไทย3 สมัยซ้อนและเจ้าของบีบีกันทุกคนต้องไม่พลาดกับนักแต่งปืนบีบีกันมือหนึ่งของไทยที่จะมาโชว์ลีลาการแต่งปืนสุดรักสุดห่วงให้สวยงามพร้อมเผยเคล็ดลับการโมดิฟายให้ยิงง่ายนุ่มนวลและเล็งตรงเป้าแบบนี้ต่อเนื่องกับที่สุดของลีลาจากพ่อเสียงฟันน้ำนมที่จะมาโชว์ความเจ๋งในฐานะทีมกระโดดเชือกระดับประถมเจ้าของแชมป์ถ้วยพระราชทานระดับชาติแล้วคุณจะรู้ว่าอึ้งจึงโชว์นั้นเป็นยังไงต้องขอร้องอีกทีครับผู้ชมครับโอ้โหกระบี่มือหนึ่งคืนนี้นะครับครบเครื่องเรื่องความหฤหันจริงๆฮะใช่แล้วค่ะมีทั้งเรื่องดุเด็ดเผ็ดมันนะคะไม่ว่าจะเป็นบีบีกันอย่างนี้ที่จะมาตอกย้ำความดุเด็ดเผ็ดมันความเจ๋งถึง2 ช่วงด้วยกันแถมยังปิดท้ายความน่ารักน่าลุ้นนะคะอย่างการกระโดดเชือกลีลานี่ไงกระโดดเชือกเนี่ยนะตัวเฮียเคยโดดนะตอนเด็กๆนะโดดแบบหมู่ไงโดดไปหลายๆคนใช่ไหมแต่ว่ากระบี่มือหนึ่งแห่งการกระโดดเชือกในลีลาจะเป็นยังไงต้องชมรายการของเราคืนนี้ครับใช่ค่ะส่วนคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะติจะชมนะคะส่งมาได้หมดพื้นที่ข้างล่างนี้ว่างรอคุณผู้ชมค่ะส่งมาได้เลยที่เบอร์ 4777111 ข้อความละ6 บาทและถ้าอยากแนะนำจอมยุทธนะครับเข้าไปที่ Facebook ของรายการเราเลยครับ www.facebook.com/ กระบี่ทีวี7ครับถ้าจอมยุทธที่คุณแนะนำเข้ามาได้รับการคัดเลือกให้ออกอากาศผู้แนะนำก็รับไปเลยค่ะอั่งเปามูลค่า 3,000 บาทเอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาเข้าสู่เรื่องแรกกันเลยครับนั่นคือการเล่นการยิงปืนบีบีกันโอ้โหอย่างนี้ตัวเฮียเคยเล่นเหรอคะเคยเล่นปืนบีบีกันปะนี่ใช้คำว่าเคยเล่นไม่ได้สมัยก่อนเนี่ยนะตัวเองเนี่ยกินนอนอยู่ในสนามบีบีกันเลยต้องเล่าคุณผู้ชมฟังก่อนนะครับว่าบีบีกันเนี่ยนะฮะคือเกมการเล่นการยิงปืนด้วยลูกปลอมในสนามครับโอ้นี่ดูเชี่ยวชาญไม่เบาเลยนะเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแล้วเปียที่บ้านเนี่ยนะปืนบีบีกันเนี่ยนะมีเป็นของส่วนตัว3-4 กระบอกวันก่อนวางไว้ปลวกกินหมดแล้วฮะต้องเก็บไว้เป็นที่ระลึกฮะเลยไม่ได้ไปยิงครับถ้าอย่างนั้นดีเลยค่ะถึงเวลาที่จะปลุกให้มันตื่นมาระทึกอีกครั้งค่ะเพราะว่าในค่ำคืนนี้นะคะน้องจะพาคุณผู้ชมและตัวเฮียไปพบกับช่างซ่อมปืนบีบีกันเขาไม่ใช่แค่ซ่อมอย่างเดียวนะคะเขาทำให้ปืนเนี่ยแรงขึ้นอีกด้วยค่ะว้าวโอ้โหแล้วช่างซ่อมปืนที่ทำให้ปืนแรงคนนี้
เขามีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรหรือเปีย เขามีชื่อเสียงว่าจอร์จปืนจี๊ดอย่างนี้แล้ว ก็โถจอร์จปืนจี๊ดเนี่ยนะ ใช่แล้ว ทำไมเขาชื่อแบบนั้นล่ะช่างน่าสนใจจริง ๆ เลยอะเราไปชมกันเลยดีกว่า เชิญ ช่วงมือหนึ่งไร้เทียมทาน ลาดพร้าว101เจ้าดีสวัสดีครับเปิดไม้ดูหน่อย รุ่นไหนพี่ โฟย จะทำอะไรบ้างพี่ จัดเต็มไปเลยอะ โอเค มาตั้ง3-4 วันมาแล้วนะพี่ ครับ ที่คุณผู้ชมเห็นหน้าตาขึงขังกันแบบนี้ ไม่ได้ถืออาวุธหนักมาทำร้ายใครหรอกนะครับ แต่เป็นการนำปืนบีบีกันมาซ่อมบำรุงปรับปรุง modify ให้ได้ความเร็ว ความแรง และความสวยเท่แบบคล่องตัวขึ้นนั่นเองครับ และสาเหตุที่ต้องเดินทางมาร้านแห่งนี้ก็เพราะว่า ในวงการบีบีกันนั้น เป็นที่ทราบกันอีกครับว่า หากพูดถึงการแต่งปืนได้ดี มีคุณภาพมาตรฐานการแข่งขัน จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเขาคนนี้ จอร์จปืนจี๊ด ก็เมื่อก่อนนี้นะครับผมก็เริ่มจากเป็นผู้เล่นมาก่อนครับตะเวนเล่นตามสนามนู้นสนามนี้ แล้วก็พอเล่นไปก็เกิดปัญหาปืนเสียบ้างอะไรบ้าง ก็ไปจ้างช่างคนนู้นทำคนนี้ทำช่างเขาก็ทำดีนะครับ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านั้นอีก เราก็เลยมาลองศึกษาเอาลองผิดลองถูก ซื้อปืนมาลองแกะลองอะไรไปเรื่อยๆลองไปลองมาจนทำให้เพื่อนๆในทีมเล่นในกลุ่มเล่นก็บอกเฮ้ยเราก็ทำได้นี่ตอนนี้ก็ปากต่อปากก็บอกต่อๆกันไปบอกต่อๆกันไป ก็เริ่มทำมาจนเพื่อนก็ยุมาให้เปิดร้านก็ลองทำดูก็ฟีดแบ็กก็กลับมาดีมากครับแล้วก็มาเริ่มทำทีมแข่งก็มาจนมาถึงทุกวันนี้ครับก็อยากจะฝากถึงน้องๆว่า ถ้าปืนเราก็ลองพังก็ลองแกะซ่อมดูอะไรดูก็ได้ครับถ้ามีปัญหาหรืออะไรทางพี่ยินดีให้คำปรึกษาได้ครับมาได้ครับไม่ต้องกลัวครับไม่คิดตังค์ครับมาได้เลย แล้วส่วนน้องๆท่านใดที่เป็นนักกีฬาอยากจะมาแข่งขันด้านสปีดบอลก็มาได้นะครับติดต่อทางคุณเอกไอสวรรค์ได้นะครับประธานชมรม ASTG แห่งประเทศไทยครับคุณเอกยินดีให้คำปรึกษาในด้านนี้ครับ เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้เมื่อได้คอนเซปต์ของลูกค้าที่ต้องการแล้ว พี่จอร์จของเราก็จะทำการชำแหละแล้วล่ะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนนำเอาส่วนที่ไม่จำเป็นออกไป และนำวัตถุดิบเจ๋งๆเข้ามาแทนที่ ไปเริ่มกันที่การถอดชุดหน้าและพันท้ายปืนครับ จุดนี้เป็นจุดแรกเลยครับที่จะต้องถอด เพราะว่าหากจะให้ปืนเหมาะกับการแข่งขันนั้นจะต้องทำให้ปืนมีน้ำหนักที่เบาขึ้นนั่นเองครับ และจุดต่อไปนั่นก็คือการถอดตัวบอดี้เพื่อที่จะนำเกียร์บ็อกซ์มาโมดิฟายครับ และนอกจากนี้ก็ยังต้องมีการเปลี่ยนแผงการควบคุมหรือเฟดนั่นเองครับเจ้าเฟดนี้จะเป็นตัวป้องกันระบบไม่ให้หน้าคอนแทคไหม้แต่การเลือกมอเตอร์นั้นก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับเฟดก็เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามอีกด้วยครับแต่ก่อนที่เราจะประกอบตัวบอดี้เข้าไปเกี่ยวหัวเฟืองนี้สำคัญมากทีเดียวครับที่จะทำให้ระบบการทำงานของปืนนั้นเป็นไปอย่างนุ่มนวลเพราะปืนนั้นก็อาจจะมีเฟืองที่ไม่เรียบหรือไม่เท่ากันที่จอร์จของเราก็จัดการกลึงให้เป๊ะและนอกจากนี้เราก็ยังต้องทำการเปลี่ยนสปริงและลูกสูบชุดลมด้วยแหละครับเพราะจะทำให้ได้มาตรฐานของความแรงชุดเดียวกันนั่นเองนะครับและสำหรับการเลือกสปริงนั้นก็ต้องเลือกสปริงให้เหมาะสมกับความแรงของมอเตอร์เช่นกันครับ
และตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนของการเก็บสายไฟ โดยใช้ท่อหดครับ อันนี้คือไฟมาถ้าเรากดไกลคือไฟมาถ้าเราปล่อยไกลคือไฟไม่มาครับ และสุดท้ายก็ใช้การประกอบเจ้าแพทริออตเข้าไปครับเพื่อให้เกิดความคล่องตัวและสวยงาม นอกจากความคล่องตัวแล้วก็ จะต้องเช็คความแรงกันดูครับว่า จะได้มาตรฐานหรือไม่ เพราะการที่ใช้ในการแข่งขันนั้น จะต้องมีความแรงไม่เกิน 400 ถึง 410 ฟุตต่อวินาทีครับ วิ่ง 439 บอลครับ 1 วิออก 39 บอล โอเคครับ ความแรงที่อยู่ในระดับนี้ ถือได้ว่าใช้ได้เลยทีเดียว สวัสดีพี่ เอาครับคุณรับเสร็จแล้วครับ และตอนนี้ก็ถึงเวลาของการรับของซะแล้วล่ะครับ โอ้โห เนี่ยแหละครับ ปืนที่ถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นปืนแพทริออตที่มีความคล่องตัว จากน้ำหนักเดิมกว่า 4 กิโล ลดลงมาเหลืออยู่ที่ราว 2.6 กิโลกรัมครับ ลองจับดูครับ ผมเอากว่าเดิมเลยนี่ เรามาดูครับเพราะลดน้ำหนักเลยไม่จำเป็นออก และความแรงที่ได้มาตรฐาน แต่ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ การตั้งศูนย์ความแม่นยำ อันนี้เดี๋ยวไปลองได้ไหมพี่ ได้ลองเลยครับ ดูสิครับว่า หลังจากที่ปืนผ่านการตั้งศูนย์แล้ว จะทำให้พี่เก่งทีมงานของเรา ยิงเจ้ากระป๋องนี้แม่นหรือไม่ครับ ในระยะ 15 เมตร โอ้โห ใช่เล่นเลยทีเดียวครับ เขายิง 10 เข้าไป 9 เลยครับอื้อหือได้ชมทีมงานของเราทดสอบปืน ที่แต่งโดยพี่จอร์จปืนจี๊ดของเราไปขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมล่ะครับว่า นอกจากนี้พี่จอร์จปืนจี๊ดยังเป็นหัวหน้าทีมแชมป์บีบีกันอย่างทีมโนมีศูนย์ซึ่งถูกสนับสนุนโดย คุณทรงพลอาชาไอสวรรค์ด้วยล่ะครับ มาดูสิครับว่า ถ้าเป็นพี่จอร์จฝีมือการยิงจะเป็นอย่างไร แต่ระดับกระบี่มือหนึ่งต้องไม่ยิงธรรมดาครับ เพราะว่าน้องฝึกงานผู้กล้าของเรา จู่ๆก็อาสาอยากจะเป็นเป้านิ่งให้พี่จอร์จทำภารกิจครับ โอเคพี่ พี่ไม่ได้บังคับนะ ไม่เป็นไร เต็มใจ ทำไมเราถึงอยากทำอ่ะ อยากลอง อยากลองว่าเขาแม่นจริงไหมเหรอ ใช่ โอเค โชคดี ขอบคุณค่ะ ดูสิครับว่า ระยะ 15 เมตร กับการยิงกระป๋อง ที่วางบนหัว จะโดนคนหรือจะโดนกระป๋อง เพราะถ้าโดนคนนั้น คงไม่ต่างอะไรกับหน้าของหุ่นที่เป็นรูพุนแบบนี้แน่เลยครับ โอ้โห ยิงไปแล้วครับ1 นัดไหวไหมครับน้อง2 นัด3 นัด4 นัด
5 นัด 6 นัด 7 นัด 8 นัด 9 นัด 10 นัด โอ้โห เข้าไป 9 เลยครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับ ยังไหวอยู่นะครับปลอดภัยดีนะดูครับยิง10เข้าไป9ถือว่าใช้ได้ครับ นี่แหละครับ จึงสมกับฉายา จอร์จปืนจี๊ด เลขสองมาจากขวาขวาแล้วขวา แต่ความมันยังไม่หมดอยู่เพียงแค่นี้หรอกครับคุณผู้ชม เพราะช่วงหน้าเราจะได้มันแบบเต็มแม็กซ์กับการดวลปืนที่ไม่ใช่เป้านิ่ง แต่เป็นคนจริง ยิงจริง และ3 รุ่ม 1แบบจริงๆ ช่วงหน้าครับ โอ้ยแหลมไปเลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นการโมดิฟายหรือการยิงนะ สุดๆไปเลยครับ โอ้ยมวยนะคนลุกเลยอ่ะหวาดเสียวมากตัวเฮียคุณผู้ชมเมื่อสักครู่เนี่ยที่เห็นไหมคะ ที่เอากระป๋องอะมาวางไว้บนหัวแล้วยิงเป็นรูเลยอ่ะ หัวเหรอเป็นรู กระป๋องสิคะแต่หัวเราจะเหลือเหรอคะ โอ้โล่งอกไปทีนะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ ห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ จะทำแบบนี้ได้นะครับ ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือผ่านการฝึกฝนมาแล้วเท่านั้นนะครับ ไม่เช่นนั้นนะครับ อันตรายถึงชีวิตนะฮะ ใช่แล้วค่ะ ขอบอกนะคะว่าต้องระวังมากๆค่ะ แต่จะบอกเลยค่ะว่าเรื่องราวของบีบีกันยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เมื่อสักครู่เป็นการยิงเป้านิ่งถูกต้องไหมคะ แต่ช่วงหน้าค่ะ เราจะพามาลงสนามกันกับทีมที่มีชื่อว่าไอสวรรค์กับคนนี้เจ้าเดิมค่ะพี่จอร์จปืนจี๊ดอีกแล้วครับท่าน โอ้โห พี่จอร์จปืนจี้ลงสนามแล้วฮะ เออ ห้ามพลาดคุณผู้ชมครับ พักก่อนครับ เดี๋ยวมาครับ ห้ามพลาดนะฮะ ช่วงหน้าอย่าพลาด พบกับที่สุดของทีมเวิร์กและความแม่นยำเหมือนจับวาง พร้อมชมลีลาและชั้นเชิญที่เป็นสุดยอดของการต่อสู้แบบรณยุทธ์จากยอดทีมบีบีกัน เจ้าของแชมป์ประเทศไทย 3 สมัยซ้อน กระบี่มือหนึ่ง